แต่เฟิร์นก็ไปแต่งหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะลิปนี่ก็จะเป็นลิปของเฟิร์นนั่นเองก็คือลิปถานะคะซื้อได้ใน IG ที่เฟิร์นแปะไว้ให้เลยนะคะก็วันนี้นะเฟิร์นจะมาพูดถึงประสบการณ์โรงเรียนมัธยมของเฟิร์นแล้วกันนะคะซึ่งหลายคนที่ติดตามเฟิร์นหรือว่าบางคนเนี่ยที่เป็นเพื่อนของเฟิร์นแล้วมาดูเนาะก็จะรู้ว่าเราเคยเรียนที่โรงเรียนอะไรมาก่อนนะแต่สำหรับคนที่ไม่รู้นะคะวันนี้เฟิร์นก็ใส่ชุดมัธยมมานั่นเองนี่มิวอิดนะคะเฟิร์นเคยเรียนที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยนานาชาติมหิดลหรือว่าสาธิตนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลใช่เพราะปกติเราก็เรียกแค่แบบ MUIDS มิวอิดอะไรอย่างนี้นะเพราะชื่อภาษาอังกฤษนะคะก็จะเป็นมหิดล University International Demonstration School นะคะก็คือชื่อยาวไปอีกข้อมูลที่เฟิร์นจะพูดต่อไปนี้ในคลิปนะคะเป็นข้อมูลที่ไม่อัปเดตนะก็คือเป็นข้อมูลแบบรุ่นของเฟิร์นสมัยที่เฟิร์นเรียนละกันเพราะว่าข้อมูลอัปเดตเนี่ยก็ไปหาได้ตามเว็บไซต์นะคะแต่ว่าข้อมูลที่ไม่อัปเดตก็คือจะเป็นแบบประสบการณ์ของเฟิร์นเนาะเฟิร์นเนี่ยเป็นรุ่น03นะคะก็คือ MUIDS 03นั่นเองซึ่งเฟิร์นเนี่ยเป็นรุ่นที่แบบว่าเป็นรุ่นอารมณ์เหมือนบุกเบิกอะเพราะว่ายังไม่มีรุ่นพี่คนไหนจบม.6 ที่มิวอิดแล้วไปต่อมหาลัยเลยนะคะเพราะว่ารุ่น1ก็คือรุ่น01เนี่ยเขาก็ขึ้นม.6 เฟิร์นก็ขึ้นม.4 ถูกไหมคือพูดง่ายว่ายังไม่มีรุ่นพี่คนไหนจบก็คือยังไม่มีผลงานทำให้ปีสมัยที่เฟิร์นเรียนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่างเช่นราคาการเข้าค่ายหรือว่าราคาต่างๆเรื่องแผนการเรียนแล้วก็เปลี่ยนครูค่อนข้างบ่อยนะคะเพราะว่าเหมือนเรากำลังเหมือนอยู่ในรุ่นทดลองอะว่าแบบอันไหนมันเหมาะสมอันไหนมันดีเนาะคือสมัยนี้เฟิร์นว่าน่าจะลงตัวลงขึ้นเยอะนะเพราะว่าตอนนี้ก็มีประมาณแบบว่าน่าจะ08แล้วนะตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นของเฟิร์นนะคือขึ้นปี3กันแล้วแต่ว่าเฟิร์นซิ่วไงก็เลยขึ้นปี2ส่วนรุ่น05ขึ้นมหาลัยปี1ปีนี้นะคะม.6 ตอนนี้ก็เป็นรุ่นแบบ06ม.5 ก็07ม.4 ก็08ใช่08นะคะก็คือพูดง่ายว่าเฟิร์นจบมาแบบ2-3 ปีแล้วนะคะข้อมูลก็อาจจะไม่อัปเดตแต่ว่าก็จะพูดถึงตัวเรานะย้อนกลับไปเมื่อปี2015นะคะก็คือเป็นปีที่เฟิร์นเนี่ยจบม.3 แล้วก็จะขึ้นม.4 เนาะคือตอนนั้นเนี่ยเฟิร์นไปสอบหลายโรงเรียนมากเลยแต่ว่าใจจริงคือตอนแรกไม่ได้จะเข้ามิวอิดแต่คืออยากเรียนนานาชาติอยู่แล้วนะคะใจก็คือยังแบบยังไม่อยากเข้าเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงเนาะเฟิร์นก็เลยแบบไปสอบหลายโรงเรียนนะคะสุดท้ายก็คือมาติดที่มิวอิดมาติดที่มิวอิดก็เลยโอเคงั้นเรียนที่มิวอิดแล้วกันก็จะมาพูดถึงค่าสอบนะค่าสอบนะคะคือที่มิวอิดเนี่ยเขาจะสอบ3รอบแต่ละรอบเนี่ยราคา 5,000 บาทก็คือค่าสอบแต่ละรอบจะราคา 5,000 บาทนะคะก่อนที่จะเข้ามิวอิดเนี่ยเฟิร์นก็มีไปเรียนพิเศษนะไปเรียนพิเศษแถวๆโรงเรียนนั่นแหละก็ราคาประมาณแบบ 50,000นะทุกคน wow. คือเฟิร์นแนะนำว่าอ่านเองทำข้อสอบจับเวลาเองเนี่ยคุ้มกว่านะอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะคะเฟิร์นคิดว่าอย่างนั้นตอนสอบนะคะสอบจะเป็นสอบ TOEFL Paper Base นะก็คือ TOEFL ITP นั่นเองซึ่งคะแนนที่เขารับเข้าโรงเรียนเฟิร์นในตอนนั้นคือ TOEFL ITP 420นะคะก็สามารถเข้าโรงเรียนได้แล้วเนาะเฟิร์นนะคะสอบรอบที่2สอบรอบที่2นี่คือไม่ได้แปลว่าสอบ2รอบนะก็คือสอบครั้งแรกไปสมัครรอบที่2สอบก็เฟิร์นก็ได้ TOEFL มาประมาณ420ทุกคนคือ420เป๊ะมากเขารับ420เฟิร์นได้420ค่ะแล้วก็เข้าได้เป็น accepted with summer นะคะตอนเข้าไปแล้วนะคะคือเฟิร์นจะบอกว่ารุ่นน้องเกณฑ์การเข้าในปัจจุบันคือเขาตั้งไว้สูงกว่านี้เยอะมากคือสมัยของเฟิร์นแบบ420ใช่ไหมสมัยนี้เฟิร์นรู้สึกว่าจะ450อัพนะที่เขาแบบรับราคาปีแรกนะคะราคา 585,000 กว่าบาทนะก็คือพูดง่ายว่า accepted with summer มันก็เลยแพงขึ้นมานะถ้าไม่เรียนซัมเมอร์นะคะรู้สึกว่าราคาจะถูกกว่านั้นเยอะเนาะถูกกว่าประมาณถ้าจำไม่ผิดถูกกว่าประมาณ 50,000 คือเฟิร์นจะบอกว่าช่วงเรียนซัมเมอร์เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นช่วงที่สนุกมากๆนะคะเพราะว่าเราเรียนไปด้วยเล่นไปด้วยเนาะเพราะว่าเขาทบทวนเนื้อหาแบบม.3 อะไรเงี้ยก่อนที่เราจะมาเรียนม.4 ประมาณนั้นนะคะแล้วก็มาปรับพื้นฐานการเรียนภาษาอังกฤษเนาะขึ้นมาเกรด10นะคะเฟิร์นก็สมัคร
สายฟูดไซน์ไปคือมันจะมีประมาณ5สายถ้าจำไม่ผิดเนาะก็จะมีฟูดไซน์ development economy mandarin แล้วก็ journalist นะคะ journal คือเฟิร์นเนี่ยเลือกฟูดไซน์ไปซึ่งฟูดไซน์ก็จะเรียนเกี่ยวกับ nutrition เกี่ยวกับสารอาหารการกินนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทางด้านนี้นะคะเซกนะคะก็คือเฟิร์นอยู่เกรด10เซก4ก็คือจะเป็น1004นะคะซึ่งเซกเท่าที่จำไม่ผิดนะจะมี9เซกห้องหนึ่งนะคะเขามีประมาณ20คน20กว่าคนได้เนาะแบบบางฟิลอย่างเช่นแมนดารินหรือว่าโจโนเนี่ยก็จะน้อยลงมาหน่อยนะคะคือตอนเข้าไปวันแรกนะคะเฟิร์นเดินเรียนใช่ไหมคือเราอะเคยเรียนโรงเรียนไทยมาก่อนก็แบบนั่งในห้องครูก็จะเป็นคนเดินเข้ามาเรียนสอนในห้องแต่ว่าพอมาอยู่ที่มิอิดเนี่ยเป็นนักเรียนนะคะที่เดินเปลี่ยนห้องก็คือครูเขาจะมีห้องประจำตัวของครูเขาซึ่งวันแรกที่เรียนเนี่ยปวดขามากเฟิร์นแบบกลับบ้านไปสลบนอนอะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายตอนนั้นอะซึ่งการเดินเรียนของเฟิร์นนะคะคือเราต้องแบกคอมด้วยเพราะว่าโรงเรียนของเฟิร์นเรียนแบบใช้คอมเนาะแล้วก็ที่เหนื่อยนิดนึงในช่วงแรกๆก็คือการเรียนภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าเฟิร์นเนี่ยมาจากโรงเรียนไทยใช่ไหมแล้วเราเป็นคนพื้นฐานภาษาอังกฤษเดิมอะก็แบบไม่ได้ฉลาดอะคือพูดไม่ได้เลยพูดไก่กาละเล่แล้วคือฟังครูไม่ออกอะอ่านก็ไม่ค่อยออกด้วยต้องแบบเปิดดิกถี่มากนะคะต้องเปิดดิกหาอะไรเงี้ยเขียนเอเซ่เขียนอะไรเงี้ยก็ต้องศึกษาก็คือพูดง่ายว่า hard working มากๆนะคะสมัยเกรด10นั่นเองเนาะแต่ว่าคือทุกวันก็คือสนุกนะไม่ได้แบบเครียดอะไรก็คือเป็นคนที่โดนครูดุคือจะได้ยินชื่อตัวเองทุกคาบเลยเพราะว่าเป็นคนอะเมาเก่งก็แบบไม่ค่อยฟังครูสอนก็เป็นประสบการณ์ที่สนุกนะคะซึ่งโรงเรียนของเฟิร์นนะคะก็จะมีหลายกิจกรรมมากเลยอะในโรงเรียนแบบอย่างเช่นขอเปิดสคริปต์แบบนะคือมันจำไม่ได้เยอะมากมี Halloween's Day Valentine's Day International Day Spirit Day We Without War Sport Day ไหว้ครู Day Ceremony Day Graduation Day แล้วก็มี Prom มี Pie Day มีแบบคอนเสิร์ตอินซอมเนียได้แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับโรงเรียนนะแต่ว่าเป็นของมหาลัยนะคะที่เฟิร์นพูดมาคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวเฟิร์นจะมาอธิบายเป็นย่อมๆไปนะเกรด10นะคะฮาโลวีนเดย์เนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยเป็นฮาโลวีนที่ค่อนข้างกร่อยนะเพราะว่าเหมือนโรงเรียนเฟิร์นเขาบอกว่าห้ามนักเรียนกลับเกิน6 โมงเย็นอะทุกคนแต่เข้าใจไหมว่าฮาโลวีนอะมันต้องแบบดึกๆหน่อยไหมคือพี่ๆปี01กับ02นะคะเขาได้จัดฮาโลวีนกันถึง3 ทุ่มเนาะเพราะว่าตอนนั้นเป็นผอ.คนเก่าแต่ว่าสมัยที่เฟิร์นขึ้นเกรด10นะคะเป็นผอ.คนใหม่เขาก็จะแบบบอกว่าห้ามกลับบ้านเกิน6 โมงเนี่ยคือตอนนั้นแบบสมัยเฟิร์นก็คือแบบเซ็งกันมากอะเพราะว่าแบบฮาโลวีนปี01กับ02เขาทำไว้สนุกมากอะมีดราม่ากันช่วงนั้นนะคะก็ค่อนข้างเยอะดราม่าในช่วงนั้นเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบเปลี่ยนแปลงบ่อยนะจ๊ะเกรด10ช่วง International Day นะคือช่วง International Day ของเกรด10เนี่ยเฟิร์นได้ involve สุดแล้วได้แบบเข้าร่วมสุดแล้วเพราะว่าเรื่องมันมีอย่างนี้ค่ะคือว่าแต่ละห้องเนี่ยแต่ละเซกเขาก็จะกำหนดว่าเซกเนี้ยทำเกี่ยวกับประเทศนี้นะเกี่ยวกับประเทศนู้นนี่นั่นนะซึ่งห้องของเฟิร์นเนี่ยได้สเปนนะคะเขาก็จะให้ส่งตัวแทนชาย1หญิง1มาแบบใส่ชุดของชาตินั้นๆแล้วก็เดินแบบกันเขาก็จะมีคิวของเขาอยู่ซึ่งครูภาษาไทยของเฟิร์นนะคะเขาก็แบบเกิดไอเดียเขาอยากจะให้เราเดินเกี่ยวกับชาติไทยด้วยเขาก็เลือกห้องเฟิร์นให้มาเดินเนาะเขาก็ได้เลือกเพื่อนเฟิร์นไป2 คนนะคะก็คือชาย1หญิง1เนาะพอถึงวันจริงนะคะเพื่อนเฟิร์นที่ต้องเดินใส่ชุดไทยอ่ะเขาดันมีธุระต้องกลับไปก่อนผู้หญิงก็คือมีธุระต้องกลับไปก่อนเหมือนกันก็คือทั้งชายและหญิงไม่มีใครอยู่นะคะทำให้แบบตอนนั้นก็คือวุ่นวายกันมากว่าเฮ้ยจะเอาใครมาเดินแทนอะไรเงี้ยเฟิร์นกับเพื่อนเฟิร์นอีกคนนึงก็เลยอาสาไปเดินแทนนะคะและประเด็นคือมันแบบเกิดขึ้นเร็วมากอะเราไม่ได้เตรียมการไม่รู้ว่าจะเดินยังไงไม่รู้จะเดินอะไรเนี่ยก็คือตื่นเต้นมากในช่วงนั้นนะก็เขาก็จะต่อแถวกันแบบเตรียมคิวอย่างเงี้ยแบบเพื่อเปิดเพลงนะคะเฟิร์นก็เลยไปต่อข้างหน้าเพื่อนที่อยู่เซกเฟิร์นอะเฟิร์นก็แบบไปอยู่ข้างหน้าเพื่อนเฟิร์นเพราะว่าเราเหมือนแบบเรารู้จักกันเราอยู่เซกเดียวกันเนี่ยก็ขอไปอยู่ด้วยเนาะเฟิร์นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองต้องเดินคิวไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเดินกันเป็นคิวด้วยนะสิ่งที่เฟิร์นทำก็คือก็เดินกันแบบเดินเหมือนเต้นกันไปนะคะคนก็จะแบบกรี๊ดกันเยอะมากคือแบบเป็นคู่ที่คนกรี๊ดดังมากแล้วก็หัวเราะกันดังมากนะคะเฟิร์นก็แบบจับเพื่อนให้เพื่อนหมุนตัวเหมือนลีลาดอะไรเงี้ยก็เดินงานก็คือเป็นโมเมนต์ที่สนุกมากนะคะคนกรี๊ดเยอะแต่ประเด็นคือเดินผิดคิวนะทุกคนคือแบบเป็นเพลงสเปนดังขึ้นแต่ชุดไทยแล้วก็เต้นกันพอขึ้นไปบนเวทีเขาสัมภาษณ์นี่ประเทศอะไรครับก็บอกว่าประเทศไทยค่ะพิธีกรก็แบบคืองงเพราะว่าแบบที่จริงมันต้องเป็นคิวของสเปนไงก็เป็นความเดือดดาสมัยเด็กๆที่สนุกมากนะคะก็มีรูปให้ทุกคนเห็นนั่นเอง
ต่อมานะคะก็วิกวิดาวอลของเกรด10เนาะเกรด10เฟิร์นวิกวิดาวอลนะคะไปที่กาญจนบุรีอันนี้เป็นวิกวิดาวอลครั้งแรกเนาะเราไม่เคยไปวิวิลวอลของเรียนนี้มาก่อนนะคะซึ่งการเข้าค่ายของเรียนนี้เนี่ยจะค่อนข้างสบายเนาะคือสำหรับเฟิร์นในแววตาเฟิร์นรู้สึกมันสบายเพราะว่าเฟิร์นเคยอยู่โรงเรียนก่อนหน้านี้มาก่อนเนาะซึ่งโรงเรียนก่อนหน้านี้ทุกโรงเรียนนะคะเวลาไปเข้าค่ายก็จะเข้าค่ายวัดหรือว่าเป็นกลางเต็นท์อะไรเงี้ยเหมือนแบบจะค่อนข้างลำบากแต่ก็สนุกนะแต่ว่าพอมาที่มิวอินนะคะก็จะได้นอนแบบว่ารีสอร์ทโรงแรมอะไรอย่างงี้ที่สบายขึ้นมาซึ่งค่าวิวิลวอลนะคะสมัยนู้นของเฟิร์นรู้สึกว่าจะราคาประมาณแบบ 6,900ก็รู้สึกว่าปีแรกจะ 9,000 แบบไปแตะแบบ 9,000 เลยนะถ้าจำไม่ผิดนะคะก็คือแบบราคาค่อนข้างสูงก็จะมีดราม่าอะไรกันเรื่องนี้เฟิร์นก็ไม่ค่อยได้ไปยุ่งเกี่ยวกับดราม่าเท่าไหร่ก็ได้ไปเที่ยววิวิลวอลค่ะก็ไปกาญจนบุรีไปปั่นจักรยานหลายๆล้อกับเพื่อนไปเล่นกันมีกิจกรรมเต้นตอนกลางคืนปิดหอประชุมเปิดไฟที่มันสีม่วงสีเขียวสีอะไรเงี้ยแล้วก็เต้นกันเปิดเพลงเต้นกันอย่างนี้นะคะก็จะเป็นฟีลที่สนุกมากนะจ๊ะพอขึ้นมาเกรด11นะคะเกรด11ของเฟิร์นก็จะเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่า1ก็คือเกรด11สมัยเฟิร์นเนี่ยเขาไม่เรียน PE นะ PE ก็คือเหมือนเป็นพละศึกษาทุกคนก็ไม่มี PE อย่างเงี้ยเฟิร์นก็ไม่ค่อยได้ไปมีแบบกิจกรรมไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ค่อยได้ขยับตัวอย่างเงี้ยก็แบบตอนนั้นก็คือตัวเริ่มอ้วนตุตะแล้วนะคะเริ่มแบบตัวก็คือเริ่มใหญ่ขึ้นเนาะแล้วสมัยเกรด11นะคะเฟิร์นมีไปแอบชอบรุ่นพี่เนาะรุ่นพี่แบบคือที่จริงชอบรุ่นพี่คนนี้มาตั้งแต่เฟิร์นอยู่เกรด10แล้วแหละแต่ตอนนั้นเรายังขำๆไม่ได้จริงจังนะคะพอขึ้นมาเกรด11เนี่ยเฟิร์นก็จริงจังแล้วพี่เขาก็แบบอยู่เกรด12แล้วก็คืออยู่ม.6เขาก็เราจะจบปีนั้นนะคะเฟิร์นก็แบบว่ามองเขาทุกวันเลยแบบมีกำลังใจไปโรงเรียนก็คือช่วงเกรด10นะคะเฟิร์นพ่อแม่มารับมาส่งใช่ไหมแต่ว่าพอเกรด11เนี่ยเฟิร์นย้ายบ้านมาอยู่บ้านญาตินะคะเพราะว่าบ้านญาติเนี่ยสะดวกในการเดินทางไปเรียนเองมากกว่าเฟิร์นก็เลยมาอยู่บ้านอาศัยบ้านญาตินะคะเฟิร์นก็นั่งรถเมล์1 ปีเต็มๆเลยนะตื่นประมาณตี 5เป็นขึ้นตี 5 ครึ่งมาถึงเรียน6 โมงครึ่งอะไรเงี้ยคือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นรีบไปไหนแต่ว่าก็คือมาเพราะว่าคนที่เฟิร์นชอบนะคะเขาจะมานั่งตรงโรงอาหารประมาณแถวๆโรงอาหารนะ7 โมงเช้าทุกวันเนาะเราก็แบบรีบแหกขี้ตาตื่นมาเป็นอย่างนี้1 ปีเนาะก็แบบขยันมากในช่วงนั้นก็คือม.5ไปโรงเรียนแบบแทบไม่สายเลยทุกคนเพราะว่าเรามีกำลังใจไปเรียนมากเกรด11นะคะก็ไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆเฟิร์นก็ได้ย้ายห้องเนาะเพราะว่าแบบเราย้ายห้องกันทุกปีนะแบบเกรด10ก็อยู่ห้องกับห้องนี้เกรด11ก็อยู่กับอีกห้องนึงเกรด12ก็อยู่กับอีกห้องนึงก็คือจะแบบสับเปลี่ยนกันทุกปีนะคะเกรด11เนี่ยก็จะมีเลือกภาคเลือกสายประมาณ3สายนะเขาให้เลือก3 สายเฟิร์นก็จะมี animal behavior advanced chemistry แล้วก็ anatomy นะคือถ้าจำไม่ผิดก็เรียนเลือกแบบสายวิทย์หมดเลยเนาะเขาก็จะมีแบบเครดิตต่างๆว่าถ้าเรียนอันเนี้ยจะได้เครดิตเท่าไหร่ระหว่างเรียนเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆเช่นถ่ายคลิปพูดพรีเซนต์งานเนี่ยคือปกติแต่ว่าการเรียนการสอนของที่มิวอิทจะค่อนข้างสนุกนะคะเพราะว่าอารมณ์เหมือนไปในทางแบบโรงเรียนอินเตอร์เนาะก็จะแบบให้ทำโปรเจกต์นู่นนี่นั่นเยอะทำแบบหนังวิดีโออะไรเงี้ยก็สนุกนะคะช่วงนั้นก็สนุกเกรด11นะคะจะเป็นช่วงที่เฟิร์นได้เกรดการเรียนเยอะที่สุดแล้วนะในบรรดาการเรียนที่มิวอิทมานะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่เฟิร์นได้อยู่ในห้องแบบว่า advanced chemistry เงี้ยก็จะมีแต่เพื่อนเก่งๆนะเราก็จะต้องอัพตัวเองให้เก่งขึ้นด้วยแต่ว่าสมัยนั้นเฟิร์นก็ยังหลวยทั่วอยู่ก็ยังไม่ค่อยตั้งใจเรียนหรอกแต่ว่าได้เกรดเยอะที่สุดแล้วในบรรดาแบบตั้งแต่เรียนมิวอิทมานะคะเกรด11นะคะวีควิดาวอลเราได้ไปที่หัวหินนะได้ไปหัวหินก็เป็นช่วงเวลาที่สนุกนะคะก็ได้ไปเล่นบานาน่าโบ๊ทกับเพื่อนได้ไปเล่นสวนน้ำวานานาวากับเพื่อนๆนะคะช่วงวาเลนไทน์เดย์นะคะช่วงวาเลนไทน์เดย์ก็มีทุกปีนะแต่ว่าปีนี้เนี่ยเด็ดหน่อยเพราะว่าเฟิร์นมีรุ่นพี่ที่ชอบถูกไหมซึ่งเขาจะมีให้ใส่เสื้อสีขาวสีเทาสีดำสีขาวเนี่ยเป็นคนที่มีแฟนแล้วสีเทาเป็นคนที่ complicated อารมณ์เหมือนแบบคนคุยมีคนคุยมีคนที่แอบชอบอย่างนี้เนาะแล้วก็สีดำนะคะก็คือโสดสนิทนะเฟิร์นเลือกที่จะใส่สีดำไปนะคะเราต้องไม่ให้เขารู้ว่าเราชอบแต่เฟิร์นเชื่อว่าเขารู้ว่าเราชอบเพราะว่าเฟิร์นเนี่ยแสดงออกค่อนข้างเยอะแล้วเฟิร์นก็หลบหน้าเขาตลอดเพราะเราเขินคือจริงๆคือตอนนั้นยังเด็กไงก็เขินถ้าเป็นตอนนี้นะ ถ้าเป็นตอนนี้ก็แบบ
มาถึงเกรด12นะคะเฟิร์นจะบอกว่าเกรด12เนี่ยมันเหมือนเป็นปีสุดท้ายที่เราได้เรียนมัธยมแล้วอะเราก็จะแบบเก็บเกี่ยวโมเมนต์ให้มากที่สุดเนาะเกี่ยวกับโรงเรียนนะคะแล้วก็เลยแบบเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะ precious moment ก็คือเป็นช่วงเวลาที่มีค่าของเฟิร์นนะคะว่าเราแบบอยู่ปีสุดท้ายแล้วเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากเพราะว่าในบรรดาการเรียนมัธยมของเฟิร์นมาทั้งหมดอะเฟิร์นรักโรงเรียนนี้สุดแล้วเฟิร์นก็รู้สึกว่าสังคมมันดีที่สุดแล้วสำหรับเฟิร์นนะคะเฟิร์นไม่รู้หรอกว่าในความคิดคนอื่นคิดยังไงแต่ว่าในความคิดของเฟิร์นเนี่ยเฟิร์นแฮปปี้นะคะเฟิร์นค่อนข้างที่จะแฮปปี้ถึงแม้มันจะมีปัญหาบ้างแต่ก็คือถ้าเรามองข้ามจุดนั้นไปอะแล้วก็มองแต่สิ่งดีๆคือมันดีมากอะสำหรับเฟิร์นอะแล้วเฟิร์นก็แบบจดจำแต่เรื่องดีๆนะคะเราไม่จดจำเรื่องที่ไม่ดีเนาะเกรด12นะคะก็เป็นช่วงที่จะบอกว่าเหลวแหลกมากเหลวแหลกจริงๆค่ะลมเหมือนแบบปีสุดท้ายแล้วอะจะทำอะไรก็ได้แต่จริงความเป็นจริงแล้วไม่จริงนะทุกคนในความคิดเฟิร์นตอนนั้นคือแบบก็ม.6แล้วอะจะทำอะไรก็ได้จะเข้าเรียนไม่เข้าเรียนก็ได้เงี้ยซึ่งไม่ดีนะทุกคนไม่ควรทำตามเฟิร์นก็แบบว่ามาโรงเรียนสายทุกวันเลยค่ะก็แบบคือโรงเรียนเฟิร์นต้องเข้าเรียน7:30อะทุกคนก็คือ7:30ทุกคนต้องยืนในห้องแล้วก็จะมีเพลงเคารพธงชาติเกรด12นะคะเป็นช่วงยุคการแบบว่าสปอร์ตเดย์รุ่งเรืองมากค่ะทุกคนเฟิร์นก็ได้ไปสมัครทีมบอลหญิงฟุตบอลหญิงนะคะเราเนี่ยอยากจะเล่นฟุตบอลมานานแล้วเนื่องจากว่าเกรด11นะคะเฟิร์นที่บอกอะว่าแอบชอบรุ่นพี่อะแล้วรุ่นพี่เขาเตะบอลทุกวันเฟิร์นก็ไปนั่งดูเขาเตะบอลทุกวันทำให้เราแบบอยากเตะบอลตามเขาเพราะว่าคิดว่าสักวันหนึ่งอยากจะเตะกับเขาแต่สุดท้ายก็ไม่มีวันนั้นแหละเพราะว่าตอนนี้เขาไปต่างประเทศแล้วนะคะพี่คนนี้แล้วเราก็แบบไม่ได้ชอบเขาแล้วอะเคยชอบเฉยๆเนาะเคยปลื้มก็ได้แบบเรียนรู้วิธีการเตะบอลซึ่งตอนนั้นเนี่ยรุ่งเรืองมากเลยเพราะว่าครูที่มาสอนเตะบอลนะครับเขาเป็นครูแบบเหมือนครูพละโดยเฉพาะแล้วเขาก็มีความรู้เกี่ยวกับการเตะบอลเกี่ยวกับการเอากีฬาของต่างชาติเข้ามาสอนเราอย่างเช่นฟุตบอลที่เป็นแบบเป็นบอลแบบทรงรีอะทุกคนเราเป็นทีมฟุตบอลหญิงแรกในโรงเรียนเลยนะก็ได้ไปแข่งกับโรงเรียนต่างๆนะคะช่วงกีฬาสีนะคะมีประมาณ4สีเฟิร์นเนี่ยอยู่สีแดงนะคะชื่อว่าฟินิกซ์สีน้ำเงินนะคะชื่อว่าโอลิมเปียนสีเขียวชื่อว่าไททันส์สีเหลืองชื่อว่าเบอร์เซอร์เกอร์นะคะเซเรโมนีเดย์เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบวันอำลาม.6 graduation day นะคะ graduation day ก็คือวันรับปริญญาหรือว่าวันรับดิโพลมาเนาะก็มีวันซ้อมดิโพลมาประมาณ 2-3 ครั้งนะคะแล้วก็ถึงจะรับวันจริงตอนรับนะคะเฟิร์นไปรับที่เขารับปริญญากันของมหาวิทยาลัยมหิดลอะย้อนกลับไปก่อนวิดาวอนะคะม.6 ได้ไปที่เขาใหญ่เนาะเฟิร์นจะบอกวิดาวอที่ม.6 เนี่ยรู้สึกว่าสนุกที่สุดแล้วในบรรดาวิดาวอทั้งหมดนะคะเฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นแฮปปี้กับวิดาวอเกรด12ที่สุดแล้วนะก็จะมีการแบบเขาก็จะให้เวลาเราเยอะในการแบบมาเจอเพื่อนมาคุยกับเพื่อนมาเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันก็สนุกมากเลยเราเหมือนได้มาเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนฟิลนั้นนะคะช่วงนั้นเป็นช่วงแบบเริ่มทำ YouTube เนาะก็ได้ทำ YouTube เกี่ยวกับวิดาวอไว้เนาะก็ไปดูได้นะคะเพื่อนๆไปดูกันได้นะจ๊ะAyo, International School Check. วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะมาพูดเรื่องนี้ขั้นเวลาเพราะว่าเดี๋ยวหาไม่ลง YouTube นานเนาะเดี๋ยวทุกคนเลิกติดตามเฟิร์นโอเคก็ไปละสวัสดีค่ะ